อ้าวขวาเลยขวาเลยอย่าอัดถ่ายเด็กๆถ่ายเด็กๆถ่ายเด็กๆภาพเยอะไปนะสองตัวแล้วภาพเร็วยืนน้องครูน้องครูให้ร้านหยุดสัญญาณให้น้ำแล้วนะพี่โอ น้ำเลย